วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวม6ซีรีส์น่าดูมาให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะอาจารย์มานหวนพบเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคเทพเซียนที่ได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างเติ้งเว่ยมาประกบคู่กับเซี่ยงหันจื้อเล่าเรื่องราวของซูอี้ซุยผู้ที่เกิดมาพร้อมกับร่างหยินวิสุทธ์5รากวิญญาณที่ถูกทำนายว่าเป็นบุตรมารและสามารถควบคุมนำผู้วิญญาณได้แต่เขากลับเกิดมาจากครอบครัวอ๋องที่ปราศจากความรักทั้งยังถูกผู้เป็นพ่อใช้เป็นเครื่องมือในการแย่งชิงบัลลังก์โดยใช้ร่างกายของเขาสังเวยให้กับน้ำพุวิญญาณและฝึกอย่างทรมานมาตั้งแต่เด็กทำให้เขาเชื่อมาโดยตลอดว่ามีเพียงโหดเหี้ยมและเด็ดขาดกว่าคนอื่นเท่านั้นจึงจะมีชีวิตรอดอยู่ได้จนกระทั่งได้เจอกับเธอมูชิงเกอร์ที่บำเพ็ญเพียรสำเร็จในเวลาอันสั้นแต่กลับไม่ยอมขึ้นไปเป็นเซียนจนถูกมองว่าเป็นนางมารหลงไหลในสุราเสพติดหนุ่มรูปงามไม่สนใจกฎเกณฑ์การเป็นเซียนทำอะไรตามใจอีกทั้งยังบังคับพระเอกให้มาเป็นศิษย์เพราะรู้ว่าเขามี5รากวิญญาณเหมือนกับนางทั้งยังเป็นบุตรมารอีกต่างหากเพราะนางคิดว่าเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดจึงต้องการรับเขาเป็นศิษย์เพื่อทำลายร่างมารของเขาแต่นางกลับทำไม่สำเร็จเพราะมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังดังนั้นเพื่อปกป้องเขานางจึงประกาศแก่สำนักเซียนว่านางคือบุตรมารจึงถูกสำนักเซียนรวมมือกำจัดและเพราะความรู้สึกผิดในใจพระเอกจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้นางได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง18 ปีต่อมานางเอกเกิดใหม่ในร่างของเซียวหลานรานแต่ทว่านางกลับจำเขาไม่ได้และมีร่างกายที่อ่อนแอดังนั้นเขาจึงต้องการรับนางมาเป็นศิษย์เพื่อปกป้องนางเมื่ออาจารย์กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในร่างของศิษย์สาวเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันเรื่องนี้แอดยอมความหยอดของนางเอกจริงๆค่ะทุกคนตอนเป็นอาจารย์ว่าต่อพระเอกเก่งแล้วตอนมาเป็นศิษย์ต่อหนักกว่ามาต่อกันที่เรื่องที่2ค่ะพร5ประการเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคที่บอกเล่าเรื่องราวของ5คู่รักเรื่องนี้นำแสดงโดยหวังชิงเย่วและหลู่อี้เซียวที่บอกเล่าเรื่องราวของนายหญิงลี่แห่งตระกูลเศรษฐีในลั่วยางและลูกสาวทั้ง5ของนางเพราะสามีเสียชีวิตและพวกลูกชายก็ตายตั้งแต่ยังเด็กทำให้ครอบครัวถูกเอาเปรียบจากญาติดังนั้นจึงตัดสินใจขายที่ดินและสินเดิมทั้งหมดพาลูกสาวทั้ง4เดินทางมาตั้งรกรากในเมืองที่บุตรสาวคนรองแต่งงานมาก่อนหน้านี้เพื่อต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีและหาสามีที่คอยสนับสนุนบุตรสาวของเธอไปตลอดชีวิตแต่ทว่าเรื่องราวกันไม่ง่ายอย่างที่คิดทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายที่เขามาเป็นบททดสอบแต่ทว่ามันกลับทำให้ได้เห็นถึงความรักของครอบครัวและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมไปถึงความโดดเด่นและศักยภาพในตัวของบุตรสาวแต่ละคนที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันในการดึงดูดบุตรเขยที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาทั้งหน้าตาและบุคลิกซึ่งเรื่องนี้นอกจากพระนางของเรื่องยังหวังซิงเย่วและหลู่วี่เซียวแล้วยังมีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของความรักในแบบฉบับของแต่ละคู่ให้ทุกคนได้ฟูใจมาต่อกันที่เรื่องที่3ค่ะโอลานรักนิรันดร์เป็นมินิซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกอีกหนึ่งเรื่องที่แอดอยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันซึ่งเรื่องนี้ก็ได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างหลินเจ๋อหุ้ยมาประกบคู่กับเจิงเย่เย่บอกเล่าเรื่องราวของนักศึกษาสาวที่ได้หลุดเข้าไปในนิยายกลายเป็นตัวร้ายนิ่งซูซีผู้สาวคนเดียวของจวนหนิงอ๋องที่หน้าตางดงามทรัพย์สินมหาศาลอีกทั้งอำนาจยังล้นฟ้าแต่ทว่ากลับเป็นคนบูชาความรักจนยอมตายเพราะพระเอกเลือกนางเอกในต้นฉบับอีกทั้งครอบครัวยังถูกฆ่าเพราะกบฏดังนั้นครั้งนี้เธอจึงวางแผนเพื่อที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองโดยการถอนพระราชทานสมรสกับองค์ชาย3ก่อนที่เขาจะขึ้นเป็นรัชทายาทแทนองค์กรที่จะสิ้นพระชนม์ในอีก3 ปีข้างหน้าแต่ทว่า3 ปีต่อมารัชทายาทคนปัจจุบันกลับไม่ตายโดยกลัวว่าจะถูกพระราชทานสมรสอีกครั้งจึงเดินทางกลับมายังเมืองหลวงและได้พบกับเขารัชทายาทคนปัจจุบันตอนที่พิษในร่างกายของเขากำเริบแต่ความแปลกอยู่ที่ว่าเขาได้อยู่ใกล้เธอกับสามารถควบคุมพิษในร่างกายของเขาได้
จึงทำข้อตกลงว่าในทุกๆ5 วันจะต้องมาที่จวนของเขาเพื่อแลกกับข้อเสนอที่ว่ารัชทายาทจะต้องปกป้องจวนหนิงอองของเธอไปชั่วชีวิตซึ่งเขาก็ตอบตกลงเรื่องนี้เคมีพระนางฟินมากค่ะทุกคนแพ้สายตาพระเอกไม่ไหวในส่วนเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงก็สวยหล่อแบบจัดเต็มมาต่อกันที่เรื่องที่4ค่ะปรารถนาสองฟากฟ้าเป็นซีรีส์ที่ได้นางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแองเจล่าเบบี้มาประกบคู่กับหนุ่มรุ่นน้องอย่างซ่งเวยหลงเล่าเรื่องราวในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนวุ่นวายเกิดการทำสงครามของเผ่าต่างๆจุนฉีหลัวบุตรสาวคนโตที่เก่งเรื่องหัวการค้าที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้ง3ผู้สืบทอดรอยช่างแห่งเยี่ยนนานเก่งด้านการคิดค้นอาวุธต่างๆที่ใช้ในการทำสงครามแต่พอที่เยี่ยนนานมีกฎว่าบุตรีไม่สามารถเป็นผู้นำตระกูลได้นางจึงใช้สถานะบุตรชายคนโตปิดบังตัวตนมาตั้งแต่7 ขวบนามว่าจินเฟยฝานแต่พอต้องตามหาผลึกหินเหล็กนินซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำอาวุธเพื่อปกป้องแคว้นจึงต้องออกจากเมืองและได้เจอกับเขาเสวียนเลี่ยรับบทโดยซ่งเวยหลงแม่ทัพผู้นำเผ่าเสวียนแห่งเป่ยเสวียนที่เก่งด้านการต่อสู้และสงครามที่เบื้องหลังแอบสืบหาตัวตนของจินเฟยฝานเพื่อต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อแม่ตัวเองและนางเอกก็ได้โกหกเขาว่าเป็นคนรักของจินเฟยฝานแต่เขากลับไม่ปักใจเชื่อดังนั้นเขาจึงเก็บนางเอกไว้ข้างกายเพื่อสืบหาความจริงแต่ทว่าเขากลับทึ่งในความสามารถของนางเอกจนเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับนางตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวต่อจากนี้ของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปเรื่องที่5ค่ะล้างบ่วงบาปเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนไขคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักเพราะความอายุติธรรมเมื่อหลายปีก่อนทำให้เย่ผิงอั้นซึ่งแสดงโดยหลิวซื่อต้องปิดบังตัวตนมาโดยตลอดจนกระทั่งเปลี่ยนรัชสมัยของฮ่องเต้จึงเป็นผู้ที่มุ่งมั่นเรื่องการปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังนางจึงใช้ฐานะหมอหญิงบำบัดจิตรวมกับพรรคพวกวางแผนการใหญ่อย่างลับๆเพื่อล้มอำนาจขุนนางชั่วในราชสำนักโดยเริ่มแผนการจากการเปิดโปงการยักยอกเบี้ยวัดทหารทำให้ฮ่องเต้ไว้วางใจจากนั้นก็ยืมอำนาจอันยิ่งใหญ่นี้จัดการกับคนชั่วที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดให้ได้รับในสิ่งที่พวกเขาทำไว้ก่อนหน้านี้มาประกบคู่กับโตเซียวรับบทหยวนเซาเชิงผู้ช่วยสารตาลีที่ผู้คนมองว่าเขาเป็นขุนนางที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่แท้จริงแล้วเขากับเกียรติชังอำนาจอีกทั้งยังแฝงด้วยแผนการบางอย่างไว้เบื้องหลังเรื่องนี้พระนางฉลาดวางแผนเก่งต่างคนต่างซ่อนความลับและมีทางของตัวเองตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขาจะเกี่ยวพันกันอย่างไรเรื่องสุดท้ายค่ะงามบุปผาสกุณาเป็นซีรีส์ที่ได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างหลีเซียนมาประกบคู่กับหยางจือเล่าเรื่องราวของเหอเว่ยฟางหญิงสาวสวยรวยเก่งจากตระกูลพ่อค้าที่มั่งคั่งแต่กลับต้องมาแต่งงานกับลูกชายตระกูลขุนนางเพียงเพราะต้องการยาพระราชทานมาช่วยแม่ดังนั้นไม่ว่าเงื่อนไขอะไรนางจึงยอมรับหมดทุกอย่างแต่นางต้องใช้ชีวิตรวมกับสามีที่ไม่ได้รักอีกทั้งยังเจอแม่สามีที่น่าเลือดยึดสินเดิมของนางไม่พอยังขู่เอากำไรครึ่งหนึ่งจากร้านค้าทุกปีทำให้การค้าของตระกูลแย่ลงอีกทั้งนางยังได้มารู้ทีหลังว่ายาพระราชทานนั้นเป็นของปลอมทำให้นางต้องการที่จะยาและก็ได้เขาเจียงฉางหยางแสดงโดยหลี่เซียนขุนนางลุกเสเพที่ดูไม่เอาไหนถูกมองว่าเป็นขุนนางชั่วรับสินบนเป็นว่าเล่นแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นขุนนางที่ฮ่องเต้ไว้ใจที่สุดคนหนึ่งเขาวางแผนเก่งฉลาดยากคาดเดาบวกกับความฉลาดและสู้คนของนางเอกที่ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบและรังแกได้ง่ายๆทำให้นางอย่าได้สำเร็จและกลับมาใช้ชีวิตในตระกูลพ่อค้าที่นางใฝ่ฝันตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ6ซีรีส์ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้มีเรื่องไหนน่าดูบ้างใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย